ผมและเมื่อทุกท่านได้พร้อมแล้วนะครับขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงของกบที่ 5ในชุดที่ชื่อว่าดนตรีประสานเสียงขอเสียงปรบมือครับเดี๋ยวขอก่อนจะได้ทำให้ผมเดี๋ยวคอยดูไอ้นี่หลุดเป็นเรื่องจากเราสองคนเป็นเรื่องจากคนสองคนมีการมาเทศสองคนมันแผงสองคนจะตาฟ้าลิขิตหรือจะสู้กับนักคนอยู่กับฉันที่ร่วมฝันรักความจบอดทนอีกนิดแล้วพี่นิดติดจำจากคนนี้ไม่ใช่คำล่าเชิงกลางที่จะจบแต่พี่ก็จบไม่เคยอ่าน